สวัสดีครับ Tenster Garage นะครับวันนี้เราจะออกทริปเล็กๆ2 วัน 1 คืนไปกับคุณภูริกับคุณมาริโอวิวไฟเนอร์กับโอ้หลันลาแล้วก็เพื่อนๆอีก2-3 คนนะแต่ว่าของช่องเราผมไปคนเดียวเพราะว่าคุณอู๋กับคุณเอไม่ว่างทีนี้จริงๆมันเป็นทริปรถคลาสสิกนะครับแต่ว่าอภัสราไม่พร้อมนะเมื่อวานนี้สายพานมันดังมากหลังจากที่ผมเอาไปทำแอร์เปลี่ยนไม่ทันนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาอัลฟี่มาลองเลยแล้วกันอัลฟี่มันก็คลาสสิกแล้วนะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Porsche Classic ก็จะเห็นเลยว่ามันอยู่ในคลาสสิกแคตตากรีแล้วนะฮะแล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็เอามาเพราะว่าอยากจะลองเหมือนกันนะตั้งแต่ทำมายังไม่เคยออกทริปเลยแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงหายไปนานมากเกือบ2 เดือนเพราะว่าตอนนี้เราจะขับไปโปโตฟิโนก่อนเพื่อจะไปเจอกับเพื่อนๆไปเล่นอูดูโอ Power by Tross Midas Window Filmเฮ้ยคันนี้สวยมากเลยอ่ะแจ๋วมากตัว ใช่มันเท่มากเลยอันนี้มันแบบเหมือนดาร์ธเวเดอร์นะดูดิดูข้างหลังเนี่ยเท่มากเลยนะโอเคเดี๋ยวคงแบบเมาส์มอยอะไรกันนิดหน่อยแล้วก็ออกนะฮะโดนหยามเหยียดนิดหน่อยนะแต่ผมว่าพัสลาเอามานี่โอกาสที่สายพานจะขาดนี่ผมว่าสูงมากๆก็ไม่เป็นไรเราก็เอนจอยได้แล้วเราอยากจะรีวิวเคแมนเราอยู่แล้วเราเดินทางกี่ชั่วโมงอ่ะจริงๆจากนี่ไปที่บ้านอ่ะ4 ชั่วโมงครึ่งครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะ 6โอเคตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรารีวิวอย่างแรกเลยแล้วกันคือโชคนะครับที่เราไปเปลี่ยนมาเป็นบิลสไตล์ B6 ก็นุ่มนะโอเคนะคือมันหนึบเลยแหละอยู่เลยอ่ะหมายความว่าเราไม่รู้สึกเลยว่ารถมันโยนแต่ว่าใจตอนแรกอยากให้มันนุ่มกว่านี้แต่ผมว่าอันนี้โอเคเพราะว่ามันคงไม่ใช่รถที่ผมจะเอาไปจัมป์ไปลุยไปอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ได้ขนาดนั้นนี่แล้วก็บวกกับยางเราค่อนข้างจะหนาแล้วก็เป็นยางไอ้เทรลเทเรนอะไรเนี้ยมันก็ช่วยได้เยอะเพิ่งไปติดคลาสสิกเรดิโอไว้ด้วยนะเพราะว่าคันนี้ผมอยากจะใช้เป็นรถทุกวัน Bluetooth Hands Free Streaming Plug and Play แล้วมันก็เชื่อมต่อหลายๆอย่างดูว่าขับไปเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยมันโผล่มาในนี้หมดมันก็เลยจะลิงก์กับรถทั้งหมดนะแล้วก็ไปติดที่911 Assistant นะครับลุงโรดก็หามาให้ได้ต้องขอบคุณมากนะฮะตอนนี้เราก็ขับไปน่าจะไปหาทรายเม็ดแรกแต่ตอนนี้ฝนตกนะไปลุยก็ไม่ได้วิ่งกันช้าเนี่ยวิ่งกัน120เลยเนี่ยครับที่รถเก่าถ้าวิ่งได้ประมาณสัก120แล้วแบบไปแบบสบายๆนี่นะรอดไปไหนก็ได้หมดอะผมว่า120กำลังดี cruising speed สำหรับรถคลาสสิกสเปนวินโดว์โอ้มันสวยจริงว่ะโคตรเท่เลยคุณขับกันมาเร็วกันนะวิ่งไหลครับยกไม่ได้ครับยกแล้วเหนื่อยครับยกแล้วเหนื่อย ยกแล้วเหนื่อยครับวิ่ง120เลยเนี่ยยืนพื้น120ครับไม่ยกเลยนะอันนี้เครื่องเท่าไหร่โอ้อันนี้เครื่อง Type 4 ใช่ไหม Type 3ครับType 3เหรอเครื่องจริงมันก็คือรถเต่าครับแต่เขาเรียกเป็นแพนเค้กโอเคใช่ป่ะที่เป็นแพนเค้กใช่แล้วก็มันจะแรงหน่อยมันจะแรงกว่าตอนตะกี้โหเลี้ยวกันอุตลุดเลยใช้ได้นะโอ้โหหนักเลย Fortuner จะเอาไปกินกันเลี้ยวกันยึกยักกันอยู่กับพี่เต้ตะเกียอะไรก็ไม่รู้ข้างหน้าก็รีบจังเลยโอ้ยเพิ่งออกกันเองอะไรเนี่ยเนี่ยสีได้ไหมพี่เต้สวยนี่เรียกว่าสีอะไรอ่ะ Metallic Green Metallic Green สวยหลังคาด้านดำหรือเขียวเข้มหลังคาเขียวเข้มใช่ไหมไอ้เต้นแต่เจ้านี้ที่เขาแรปให้พี่เต้เจ๋งเนาะต้องจัดบ้างเอาดิเจ้านี้ดีหาแบบเอาป๊อตแบบ Midas Window Film คามานไปแรปใช่นี่มันแรปอันนี้พี่แรปใสด้านนะคือแรปกันรอยแบบด้านเพราะรถมันสีดำอยู่แล้วใช่มันก็เลยกลายเป็นสีดำด้านเนี่ยไปแล้วแฟนคลับเต็มเลย เรากลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งจากทริปที่แล้วที่เราไปดันเนินกันครับผมรู้สึกผิดมากที่พารถเก่าๆไปดันเนินมึงรู้สึกผิดจริงเหรอใช่
ทริปนี้เลยตั้งใจเอาใหม่ เราขับรถเลียบชายทะเลรถคลาสสิกไปเรื่อยๆดีไหมโอ้ ดีครับพี่ลิ วันนี้โอ้รถอะไรมาครับ ผมเอาไอ้คามันเกียร์มาครับ คามันเกียร์ ปีอะไรฮะ ปีอะไรครับ 68ป่ะพี่ ลึกลึกปีลึก ลึกเลย เล่นปีลึก ครับ มีพี่ปิ้นมาด้วยพี่ปิ้นเอาอัล พี่ฟิน ฟามา อัลฟา2,000มา ปีอะไรครับพี่ ปี 72 72โอ้โห ได้ ของผมนี่ก็ปีประมาณ 6970 แล้วก็มีของแบมนี่เป็นเต่านี่จอแบ่งอะไรครับแบม อันนี้แบบว่า 47นี่เก่าสุด แก่สุด 1947 คุณปู่ ครับปีแล้ววะ80นี่มันคือรุ่นแรกของเต่าหรือว่าอะไรครับ ใช่ รุ่นแรกพี่ลิ รุ่นนี้พาไว้ลบนะจริงๆแล้ว ใช่พี่ เดี๋ยวเราตัดมาอีกทีก็เป็นแก๊งปอร์เช่นะครับของพี่ยอดเอาปีอะไรมาครับ ปีทีทีไลน์เหล็กก็เริ่มปี 93 ครับคันสุดท้ายคือปี 98 ปี98เฮ้ยรถใหม่อ่ะโอ้โหพี่เต้นเอารถอะไรมาครับ ผมเอาเคแมนเก่าๆมาครับ ปีอะไรครับ ผมมาเตรียมมาพัสนาไว้แล้ว 1966 แล้วกดสายพานมันย้วยไงผมกลัวจะไม่รอดไงผมแค่บอกว่าเมื่อเช้านะบอกไอ้สายพานมันดัง ยังไม่ทันจะบอกว่าเอามา โอ้ยอย่างนี้เนี่ยแบบพังแน่ๆ เราไม่ได้เล่นเกมเราไม่ได้เล่นเกมรถเสียเลี้ยงข้าวนะพี่ เอามาได้เดี๋ยวจะได้มีคอนเทนต์ ผมกลัวจะแดกเข้าจริงครับทางไม่ออกจากกรุงเทพสายพานไม่จะหลุดแล้วครับ ก็เลยแบบอย่าดีกว่า ไม่เป็นไรทีนี้เราไปฮาๆกันเหมือนเดิมพี่พาม พี่พาม จะพาไปบ้านพี่พาม พี่พามรบกวนด้วยครับ อันไหนนะครับ เอาคันไหนมาดิ ทุนมาครับพี่ วันนี้ 975 ครับผม ซุปตา ซุปตา ซุปตาเปิดทุน ครับผมพี่เต้นเตรียมกล้องยังครับพี่ ครับเตรียมแล้วฮะ หาแสงอรุณถ้าตื่น ต้องไปดูว่าที่ขึ้น แสงอรุณ อ๋อใช่เพราะว่าด้านนี้มันเป็นซัน sunrise เห็นว่าพัทยาจะเป็นซันเซ็ต จุดหมายแรกของเราวันนี้เราจะพาโอ้ไปตามหาทรายเม็ดแรกของอ่าวไทย ผมเห็นแต่โค้งผมยังไม่เห็นทรายเลยเลี้ยวอยู่เนี่ย มีทรายบนโค้งยังไม่เห็นใช่ไหม อยู่ซ้ายอยู่ในโค้ง เส้นนี้สวยเดี๋ยวมันจะมีนี่ด้วยฮะพวกแบบ นาเกลือเดี๋ยวเราเจอนาเกลือแล้วก็จะเจอทรายเม็ดแรกแล้วก็จะยาวไปจนถึงทรายเม็ดสุดท้าย คุณภูริ เรา นำเถ จะ อะ ไปตามหาทรายเม็ดสุดท้าย คุณภูรินำเถอะ เส้นสุดท้ายอยู่แถวไหน ตากใบนราธิวาสลามา2 วัน หวังว่าจะไม่มีคอนเทนต์รถพังนะครับ ไม่มีครับ เอารถพังใครรถพังเลี้ยงข้าวเอางี้อ่ะ เอาอีกแล้วคลิปที่แล้วไปมาเลมึงเลี้ยงทุกมื้อเลยยังไม่เลี้ยงจนเพื่อนสงสารบอกมึงไม่ต้องเลี้ยงแล้วก็ได้ เราไปเดินทางกันดีกว่าจ้าไปครับไปตามหาทรายเม็ดแรกกัน คือผมก็คิดถึงรถเก่านะมาทริปแบบเนี้ยแต่ว่าพอมันขึ้นรถมาสตาร์ทแล้วแอร์มันเย็นเลยเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน มันร้อนมากเลยวันนี้ โลเคชั่นต่อไปหาทรายเม็ดแรกนะครับ เนี่ยแถวนี้มันก็ยังมีอันซีนอยู่อ่ะอาจจะคนอาจจะแบบไม่ค่อยรู้จัก นี่คือหาดทรายเม็ดแรก สวยดี แบบเบเรนมากแบบไม่มีคนเลย เงียบ เป็นไรฮะ เพราะว่า ตอนนี้มันอื้อๆนิดนึงครับ แต่ยังไม่เสียครับ เพราะไม่อยากเลี้ยงข้าว ครับข้าวกลางวันก็ อีกชั่วโมงเดียวนะครับแถวๆนี้นี่อาหารทะเลด้วยนะ ปูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย โอ้พร้อมเลยครับพร้อม ฮะ เลี้ยงอย่างดีใช่ไหม ว่าเราจะได้กินปูฟรี เรา ปะ จะได้เลี้ยงอย่างดี ยังไงดีวะ ไม่ธรรมดา อันนี้นับอะฮะอันนี้นับอะครับ น้ำฮะ อันนี้นับอะฮะผมไปต่อได้ ผมรีบบอกให้ซ่อมเลยว่าผมจะมีซีฟู้ดกินแล้ว ไม่น่าบอกเลย เงียบๆดูกล้องเลยดูกล้องเลย แต่พี่เต้นเนี่ยเขาต้องมาพร้อมกับสปอร์ตไลท์นะ ใช่
ถ้าไม่มีสปอตไลท์ไม่ใช่คุณเต้น ไม่ใช่เลยสปอตไลท์ต้องมาใช่ อะไรค ส รับ ปอตไลท์ต้องครบ คือเขาบอกว่าถ้าเป็นพี่เต้นเนี่ยสปอตไลท์ต้องมา ต้องมาแต่ว่า อันนี้ของพี่เก่งนี่ ใช่ครับ คือรถคันนี้มันเป็นรถแบบว่าบัตเจ็ตบิลครับ ครับ เพื่อนมีของอะไรเราก็จะไปเอามา คุณเก่งซอยสี่ คุณเก่งซอย4ครับ หรือทะเลมอเตอร์ครับ ทะเลมอเตอร์ ครับเป็น เออ อันนี้เป็นฝากระโปรงเขาครับ จะไปยกของเขาเหมือนกัน ยกได้ฮะของก็ยกได้เพราะว่า ของเขาเยอะ พี่เต้นผมว่า เยอะแล้วไม่ค่อยใช้ ผมว่ามันอย่างนี้นะพี่ คือพี่อ่ะมาถึงทรายเม็ดแรกแล้ว พี่ต้องเอารถพี่อ่ะไปสัมผัสสักนิดนึงขอบอะไรเงี้ย กลัวมันจะติดตรงนี้ ไม่ตี ดูมันย้อยๆนะฮะ เราจะเช็คก่อน เราเอาเข้าตรงนี้เลย อยากเห็นพี่เต้นเดียบในทะเล อยากเห็นพี่เต้นเดียบในทะเล ให้รถมันนำไปดิฮะ รถเสียเราไม่ว่าแต่ขอให้เสียในมือเรา อย่าเสียในมือเพื่อนแล้วเราต้องซ่อมเลยมันเสียความรู้สึก พี่เรามีทีมเซอร์วิสรถติดหล่มนะพี่นะ โอเคลองดู คาดเคลื่อนเสียมเสริมเลยเฮ้ยพี่อย่าวู้วามเอาจริงเหรอพี่อย่าวู้วามเอาจริงเหรอเฮ้ยเกียร์สองนี่พี่อย่าเร่งที่ไหลๆถ้ามันเริ่มติดพี่จอดเลยแล้วไงแล้วก็นี่ลงมาตรงนั้นก่อน โอ้ยลงมาได้แล้วนี่ตอนนี้น้ำมันขึ้นหรือลงขึ้นครับ นี่มารถไปล้างไอ้เหี้ยเดี๋ยวสนิมกัน กี้เอารถไปวิ่งบนทรายมานะครับลุยน้ำด้วยแล้วก็ขึ้นมาเห็นมันมีทรายบนถนนก็เลยลองทำแบบโดนัทเล่นดูว่ามันความรู้สึกเป็นยังไง ก็คือพอปิดPSM แล้วใส่เกียร์2ค้างไว้เป็น manual mode มันก็พอได้นะ โอเคอยู่ก็สนุกดี เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองทำดูซิว่าถ้าจะดริฟต์ในแบบตูดปัดหน่อยไหวเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่อยากจะถลุงมากอ่ะเพราะว่ามันยังต้องไปอีกเยอะแล้วเมื่อกี้จริงมันดูทรายมันแน่นนะครับน่าจะไปได้ไกลกว่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามันติดขึ้นมาแล้วมันจะเรื่องใหญ่อาจจะไม่มีรถดึงขึ้นมาเพิ่งเริ่มทริปเองอ่ะยังต้องไปอีกไกลนะแต่สนุกดีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำอีกมันดิตอนนี้กำลังจะไปร้านอาหารจิ๋มแดงนะครับเพื่อจะไปพักทานข้าวกลางวันนะไปตอนนี้ก็น่ารักดีแก๊งคลาสสิก ตรงนี้เป็นแบบจุดที่มันเจ๋งมากเลยนะ เดี๋ยวมันจะมีถนนยาวๆริมหาดเลยครับ ชื่อว่าหาดหนองข้าวเหนียว ไม่เคยมานะ แล้วก็ลมดีมากอากาศดีมากเหมาะกับการเอารถมาจอดถ่ายรูปมากๆเลยนะครับตรงหาดหนองข้าวเหนียวเนี่ยแล้วก็มีร้านอาหารชื่อว่าจิ๋มแดงเป็นร้านดังของที่นี่นะครับ การท่องเที่ยวที่สวยงามมาก จะหลับอยู่แล้วเนี่ย ไปต่อไหวไหมนี่เราไปไหนครับพี่ลิ เดินกันไปแถวหาดนี่แหละครับ ถ่ายรูปแล้วก็ขับรถเส้นทางสวยๆเลาะไปทางบุรี แล้วก็ไปที่หาดแสงอรุณบ้านของพี่พัม เฮ้ย วิลล่าโดดน้ำเล่นทำอาหารทะเลกิน ไป ชิลไม่ลำบาก รถไม่พัง เย้
ก็อัลฟี่นะครับคือเจ้าเคแมนตัวเนี้ยที่มันหายไปเนี่ยเพราะว่าเกียร์มันพังสำหรับผมก็เซอร์ไพรส์มากนะเพราะว่าจริงๆเกียร์ทิฟทอนิกมันค่อนข้างจะทนอยู่แล้วแต่ว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความมักง่ายของผมเองแล้วกันที่ตอนซื้อรถมาแล้วไม่เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดซึ่งจริงแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ในการซื้อรถซื้อรถเก่าของเราเนี่ยมันเยอะมากแต่ว่ามัวแต่อยากจะแต่งรถให้ทันดัสเทฟเฟนนะครับก็เลยลืมไปว่าควรจะต้องเซอร์วิสรถทุกอย่างก่อนเราก็เลยไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับซึ่งปกติถ้าซื้อรถเนี่ยผมจะเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องอะไรที่เป็นของเหลวเนี่ยเปลี่ยนหมดแม้กระทั่งถ้าน้ำในหม้อน้ำก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็พอหลังงานดัสเทฟเฟนเนี่ยก็ปรากฏว่าอยู่ดีรอบมันก็วื้อไปแล้วก็เกียร์หายไปเลยก็คือเป็นเกียร์ว่างไปเลยก็คือโซโลนอยด์มันพังเพราะว่าน้ำมันมันไม่มีสภาพของน้ำมันเกียร์เลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าน้ำมันเกียร์มันเหลวไปหมดแล้วกลายเป็นโคลนนะครับมันไม่มีความเป็นน้ำมันเกียร์เหลืออยู่เลยนะเพิ่งเกียร์ออโตเมติกรุ่นนี้มันจะใช้ความดันของน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับพอน้ำมันมันหมดสภาพมันก็ไม่มีความดันนะฮะไม่มีแรงดันมันก็เลยทำให้ตัวโซเลนอยด์นี่มันเสียไปด้วยนะฮะก็เราก็ต้องถอดเกียร์ออกมาทั้งลูกนะครับแล้วก็แยกเป็นชิ้นมาแล้วก็เปลี่ยนโซเลนอยด์ซ่อมโซเลนอยด์ล้างเกียร์เรียบร้อยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับซึ่งใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบเดือนเหมือนกันนะฮะเพราะว่ารอไหลด้วยอะไรด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้พออยู่ในรถแล้วก็ปกติเลยนะครับเกียร์ชิฟสมูทมากถ้าจะไม่รู้เลยแล้วก็ไม่มีอาการอะไรก็ครับอย่าลืมนะครับใครซื้อรถยูสมาก็เปลี่ยนของเหลวทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเกียร์ถ้าในประวัติรถเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาก่อนเปลี่ยนซะก็ดีครับปลอดภัยครับอย่าเหมือนผมครับก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 80,000 แต่ว่าต้องบอกว่านี่เป็นน้ำใจจริงๆนะครับคุณโต้ง QC นะพอเขารู้เข้าเขาก็บอกเฮ้ยเต้นเดี๋ยวช่วยกันซึ่งจริงๆเนี่ยรถออกจากเขามานานมากแล้วนะเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ค่อยได้ขับหรอกเพราะว่าจอดทำรอของแต่งอยู่ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากนะครับอันนี้เป็นน้ำใจนะผมปกติผมคิดว่ามันก็ไม่แฟร์ที่เราจะเอารถซื้อรถมาแล้วนานขนาดนี้เรารถเสียแล้วเราจะไปเรียกกับเขามันก็ไม่ถูกแต่ว่านี่เป็นน้ำใจของเขาเองว่าเขารู้สึกว่าโอเคแบบเขาก็อยากจะช่วยนะครับก็ต้องขอบคุณมากนะจริงบัดเจ็ตบิลก็เกือบจะโอเคนะงบที่เสียไปกับคันนี้เนี่ยรวมทั้งขายของที่ติดมากับรถได้ด้วยนะก็คือล้อเทคอาร์ตกับท่อทูบี้ไปแล้วก็รวมทั้งfull service ชุดแต่งโป่งบวกชุดยกเอา300,000 กว่าบาทแล้วก็ลบไอ้นั่นไป70,000ก็ไม่ถึง300,000ประมาณนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่อันเดียวที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือตัวหัวเกียร์ทิฟทอนิกมันตัวสปริงของปุ่มมันเสียตอนนี้มันก็เลยแบบรูดไปได้เลยจาก P ไป D จาก D ไป R อะไรเงี้ยไม่ต้องกดปุ่มซึ่งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆหาของมาใส่แทนได้ไม่ใช่ปัญหาก็ของแต่งชิ้นเดียวที่แพงที่สุดคลาสสิกเรดิโอของ Porsche นั่นแหละที่คุ้มค่านะเพราะว่าถ้าเราใช้ทุกวันมันมีบลูทูธมีแฮนด์ฟรีมีบลาบลามันทำให้รถรู้สึกใหม่ขึ้นมาทันทีอะไรเงี้ยนะเพราะเนี่ยถ้าเกิดผมจะไปทริปเหนือเราจะขับตามเพื่อนๆจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องเอาขอบ18มาใส่แล้วก็ใส่ยางHigh Performance ปกติใส่ซึ่งงั้นผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะก็เดี๋ยวอาจจะมีทริปหรือเป็น track day ผมอาจจะขับไปแล้วก็ไม่แน่อาจจะลองวิ่งแทร็กดูสักพักสักรอบ2 รอบสภาพแบบนี้เลยดูว่ามันฮาขนาดไหนนี่เขาเห็นรถเก่าๆอย่างเงี้ยนี่คุณหนูโทรมาคุยไปเรื่อยเปื่อยสวัสดีครับหนูเปื่อยอยากไปด้วยแต่ไปไม่ได้กลับมาจากมิวนิกมีอะไรมาฝากวะเนี่ยเบอร์ลินเบอร์ลินอ๋อเบอร์ลินใกล้แล้วเสียงก็ไม่ค่อยมีแม่เอาแค่วัดใหญ่กับอีกเซ็งจิบไปนี่ดีขึ้นยังอ่ะก็มันไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่แม่งแบบเซ็งๆเลยนะทุกคนถามว่าทำไมพี่มาคนเดียวพี่ก็เลยบอกว่าเพื่อนทิ้งหมดแล้วไม่มีใครครบแล้วโอเคหนูโทรมานะครับหน้าทางจะเหงาตามฟอร์มไปเราขับไปเรื่อยๆแล้วกันใกล้ถึงบ้านพี่พลัมแล้วครับเจ๋งวะเชี่ยสุดยอดนี่รถคันนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์สายเดินทางที่เขาขับรถไอ้คันเล็กๆคันนี้ไปทั่วเลยอ่ะชื่ออะไรนะ
เนี่ยคุณเคยมาหรือเปล่า ผมไม่เคย ฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ หาดแสงอรุณ หาดแสงอรุณอยู่จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ประจวบไม่ที่เรามาแคมปิ้งอ่ะ อ๋อใช่ แต่ว่า เลซี่บี เลซี่บี อยู่ใกล้ๆนี่แหละทับสแก ผมพี่ว่ามันอยู่แถวนู้นเพราะว่าพี่จำได้ว่ามันใกล้กับไอ้ทิวเขานั้น อ๋อ เข้าใจว่านึกออกป่ะ แต่อากาศก็อย่างเงี้ย ดี ธรรม มาก ชาติดีอ่ะ เพราะธรรมชาติมันแบบ มันไม่เหมือนแบบหัวหินชะอำอันนั้นก็เป็นอีกแบบนึงนะไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าอันเนี้ยมันรู้สึกว่ามันแบบ เงียบ อันซีนอ่ะไม่มีคนมายุ่งกับเราอ่ะดูบนหาดดิไม่มีใครเดินเลย โรงแรมเงียบทุกอย่างวันธรรมดาเสาร์ที่ก็อาจจะพอมีคน ใช่ ไอ้ที่เราไปหยุดถ่ายแล้วกินข้าววันตรงจิ๋วแดงอ่ะชื่ออะไรนะอันนั้นตรงนั้นก็300 ยอดใก ตร ล้ งนั้น ๆ300 300 ยอด ตรงนั้นก็ชอบไปทีไรก็ชอบ คือมันเหมือนแบบมันเงียบอ่ะ ใช่ ไม่ถูกแล้วแบบเหมือนมีคนขี่จักรยานแล้วก็เป็นทางตัน คื เล อย ด้วยความที่อย่างพวกเราอ่ะพวกรถทริปอ่ะจะชอบถนนดี ใช่ ๆถนนโล่งๆไม่พลุกพล่านไม่แออัด ใช่ อันเนี้ยมันใช่ แต่แล้วก็มาแบบทริปแบบสบาย ใช่ นี่ก็ชอบจริง อย่างเงี้ยเมียนะมาด้วยชอบ ใช่ ไม่ได้อยากจะบอกว่าหน้าร้อนอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนที่ต้องขับรถมาเที่ยวเนี่ยมันต้องเช็คอะไรก่อนบ้างอันนี้ที่เรา รถเหรอ ใช่รถคลาสสิกอ่ะ เอาอย่างแรกเลยนะ แอร์ แอร์ แอร์นี่แบบสำหรับพี่แม่งนัมเบอร์วันเพราะว่ารถพี่อ่ะไอ้อภัสรา คือก่อนพี่ออกอ่ะพี่ต้องเอาไปทำแอร์ก่อนเพราะว่าขับปกติมันโอเค แต่เราไม่รู้พอไกลๆอย่างเงี้ยแล้วในสภาพที่ตั้งแต่มาเลเซียมันจะรอดหรือเปล่าคือแอร์เนี่ยขอให้เย็นความร้อนขอให้จบ ความร้อนหม้อน้ำ ใช่ความร้อนหม้อน้ำ สำหรับผมคิดว่าที่ต้องเช็คคือคอยกับปั๊มติ๊ก โอเค เพราะว่าเวลาเจอความร้อนอย่างเงี้ย แม่งไป มันชอบพัง ใช่ คือถ้ามันจะพังอ่ะ มันจะพังตอนนี้ แล้วร้อนๆแม่งพังเลย ใช่ ใช่ ก็พี่ว่าประมาณแค่นี้แล้วก็ที่คุยกันนะให้แบบรถคลาสสิกอ่ะทำยังไงก็ได้ให้มันทนแล้วมันวิ่งได้สัก120 3,000สัก4,000 รอบนี่โอเคละไปไหนก็ได้ อย่างอัลฟาทีมนี้ผมวิ่งได้ประมาณ 3,500 รอบความเร็วอยู่ที่120 เนี่ยจบ จะแซงขึ้นไปที่ 4,000-5,000 รอบเนี่ย แล้วก ไป ลับมา 104 105 106ลงมากลับมานี่สบาย แช่อยู่120นี่ชิลเลย แล้วให้แฮนดิ้งมันนิ่ง เออ ๆตรงนั้นนะ อย่าซิ่งมาก เออ ใช่ไหมเหมือนแบบอย่าจูนรถซิ่งมา ใช่ กเพราะมันงั้นมันจะขับยาก แฮปปี้ เออ ขอแค่พามันถึงได้อ่ะ โอ้ยแฮป มี ปี้ ความสุขถ่ายรูปสวยเขาบอกว่าร้านอาหารที่เราจะกินมันจะไปทางนู้นพี่ตรงเหลืองๆตรงเรือเดี๋ยวเราเดินไปเล เรา ย เดินไปเลยป่ะ ใช่ใช่ Shooting star in the sky, glimpse of hope in your eyes. Burn the old me together, finding you was a missing part. Feels like it's a start. And I will stay in comfortable silence. I won't talk by myself in violence. Ever since you.สวยมากนะครับคุณผู้ชมข้างหลังก็เป็นทะเล เนี่ยน่ารักก็ตายดูดิ กาแฟ มะพร้าวเหรอ มะ ครั พ บ ร้าวเพราะว่าทับสแกเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องมะพร้าวเหมือนกันมีสวนมะพร้าวด้วย มะพร้าว มะพร้าวนี่ตรงนี้เขายังไม่พูดใต้เลยคุณก็พูดใต้แล้วนี่ เอาเหรอพี่ ยังไม่ถึงเต้งครับโดยรวมโอเคนะครับพี่ สุดยอดครับ ผมแฮปปี้มากครับ เพราะว่า โกหกอ่ะ เฮ้ย เห็นบ่นอยู่เลย บ่นอะไรกูไม่ได้บ่นสักโอ้โหทริปนี้ไม่บ่นเลยสักแอะ เหรอบ่นคิดถึงแก้มคิดถึงแก้ม นั้นอาจจะบ่นบ้างคิดถึงหมา คิดถึงหมา คิดถึงลูกหมา คิดถึงหมาเนี่ยก็เอาหมามาด้วยดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ทักลูกเขาชื่อทักโก เหมือนหมาเลยนะ ไม่ใหญ่กว่ากล้องอีกพี่เต้น ไม่ใหญ่กว่าเลนส์อีกอะเนี่ยให้พี่พามแนะนำดีกว่าว่าถ้าคนจะมาเที่ยวแถวแบบหาดแสงอรุณทับสแกอะไรอย่างเงี้ยมันควรมาช่วงไหนอะไรยังไงครับพี่ คือเอาง่ายๆครับมันจะเป็นทุกช่วงหน้ามาหมด เพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยมันจะเป็นตามฤดูกาลนะครับอย่างช่วงต้นปีเนี่ยสมมุติว่าชอบกุ้งได้เลยนะครับช่วงฝนบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยากมาหน้าฝนปรากฏว่าช่วงฝนเนี่ยครับ
เหมือนกับปลาขึ้นมาเล่นน้ำอะไรเงี้ย ปลาซักครับพี่ปลาซัก ใช่ปลาซักนี่คือ ปลาซัก หรือว่าที่เขาเรียกภาษาใน ปลาซักเกอร์ปลาซักเกอร์ผมเคยเลี้ยง น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ Flower water ปลาซักคือปลาน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ อ๋อเหรอครับ ปลาน้ำดอกไม้ปลาอินทรี อ่าอาหารอร่อยทุกฤดูกาลมาได้ ที่สำคัญก็คือว่าเหมือนกับว่าเรามีเหมือนมินิมาร์ทอยู่ข้างบ้าน อ่า ครับพี่ เป็นปลาหน้าปลาอินทรีครับ ปลาอินทรีเนี่ยครับมันจะประมาณช่วงเดือนกรกฎาสิงหา ที่เขาตกเอาแถวนี้ ตกแถวนี้ที่สำคัญที่เป็นปลาเบ็ดเป็นปลาเบ็ด ปลาเบ็ดก็คือไปล่ากันมาใช่ไหม ไม่ตก คือจริงๆอะครับทริคเนี้ยต้องขอโทษจริงๆครับเพ ครับ ราะว่าเราแพลนว่าเราจะออกปลาหมึกกลางคืน ครับ ซึ่งในเรือปลาหมึกเนี่ยเราสามารถตกปลาได้ เหมือนคล้ายๆไปฟิลธรรมชาติ คือเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเป็นการประมงชายฝั่ง ครับ อุปกรณ์เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนแบบ พื้นบ้านเลย เหมือน พื้นบ้าน ที่เราไปกันเมื่อ ใช่ เช้าเนี่ยและที่สำคัญครับทับตะแกก็มะพร้าวครับ ครับ เป็นพันธุ์พื้นบ้านเขาเรียกว่ามะพร้าวพันธุ์นกพุ่ม อ่า นี่ โอเคเดี๋ยวอย่างนี้แหละ ก็ธรรมชาติสวยทะเลสะอาด ครับ ครับผมบรรยากาศดีที่สำคัญลมทั้งวัน ลมตึง ลมตึง นี่นั่งร้อนๆนี่มีลมนะ ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้ลมจะใส่ละ สวยมาก นะฮะ ครับ เอา พี่ แล้วว่าแล้วว่ามาเจอกันใหม่ ขอบคุณพี่พัมนะครับ ครับ ที่พามาเที่ยวบ้าน ที่แวะมาเที่ยว ไปครับพี่ไปจ้ะ โอเคฮะตอนนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับสำหรับทริปนี้ก็หวังว่าจะสนุกกันนะ เพราะว่ามันเป็นทริปแบบสั้นๆอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครมีเวลา 2 วัน 1 คืน ไม่รู้จะไปไหนแต่อยาก get away ทับสแกมาเลยครับ ผมว่าเวิร์กมากๆขับรถมาได้สบายๆโรงแรมดีมีโรงแรม 4 ก็ดี มีเป็นวิลล่าก็มีนะฮะชอบมากเลยในใจแบบโหแม่งน่ารีไทร์มากเลยเนี่ย น่ามาอยู่ คือมันยังเป็นโลโก้อยู่ แล้วก็อาหารแถวนี้นี่อร่อยมากนะครับ อาหารสดมากเพราะว่าร้านอาหารแถวนั้นเขาจะรับปลารับของสดจากชาวประมงโดยตรงเลย แล้วก็ถ้าจะรีวิวรถคันนี้ต่อไปอีกนิดนึงก็คือ ผมก็แฮปปี้นะ มีความสุขกับมันพอสมควรเลยแหละตอนเนี้ยอยากจะใส่มัดแฟลปอะไรเงี้ยสนุกๆแล้วก็ผมอยากจะลองสเปเซอร์หลังเพิ่มอีกหน่อยนึงอยากให้ล้อมันขยับออกมาอีกสักหน่อยนึงนะฮะโอเคครับก็ประมาณนี้แหละขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดเมนต์ไลค์แชร์นะครับเพื่อนๆแล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้าครับสวัสดีครับ